พระอินทร์อย่ามายุ่งหลังจากพิธีชุบสอนล้มเหลวอินทรชิตจึงต้องพึ่งมนต์ดำจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพิเภกไม่อยู่แล้วจู่ๆกองทัพสวรรค์ก็โผล่มาสังหารวานอนจนตายเรียบหนุมานจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้หรือไม่แล้วนางสีดาถูกลากมากลางสนามรบเพื่ออะไรเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่18กองทัพพระอินทร์ถล่มวานอนครับหลังจากที่หนุมานได้สังหารยักษ์กำปั่นจนสิ้นชื่อข่าวการตายของยักษ์กำปั่นก็ถูกรายงานไปถึงอินทรชิตและมันก็ทำให้พิธีชุบสอนไม่เสร็จสมบูรณ์อินทรชิตก็เลยต้องแก้ไขโดยการใช้พิธีกรรมสุดสะพรึงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอาวุธเทพแล้วจึงรีบเดินทางมายังสนามรบณเชิงเขามรกตโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้พลักษ์ได้พาไพร่พลกลับไปพักผ่อนและครั้งนี้เนี่ยนะครับอินทรชิตไม่ได้มาแบบปกติเพราะเขาได้ใช้พรวิเศษที่เคยได้รับมาจากมหาเทพว่าให้เขาสามารถแปลงกายเป็นพระอินทร์ได้อินทรชิตและกองทัพจึงสวมรอยเป็นกองทัพของพระอินทร์ปลอมตัวมาหลอกเหล่าวานอนโดยมีการุณราชแม่ทัพคนสนิทแปลงกายเป็นช้างเอราวัณ33หัวและไพร่พลที่เหลือก็แปลงกายเป็นเทวดาคนทันและก็นางอัปสรจัดขบวนเสด็จอย่างยิ่งใหญ่เคลื่อนพลมาบนท้องฟ้าเหนือสนามรบพร้อมกับร่ายรำเล่นดนตรีอย่างงดงามพลักษ์และกองทัพวานอนที่ได้เห็นขบวนเสด็จของพระอินทร์เนี่ยต่างก็พากันตกตะลึงในภาพมายาอันแสนวิจิตรพากันชื่นชมในความงดงามของสาวสวรรค์โดยที่ไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อยมีเพียงแค่หนุมานคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่คิดว่ามันแมงหนุมานจึงพยายามเตือนทุกคนว่ามันมีเหตุอะไรกันที่พระอินทร์จะต้องลงมาถึงที่สนามรบแถมในมือของเหล่านางฟ้าและก็เทวดายังถือศาสตราวุธมาอีกด้วยมันจะแปลกเกินไปหรือเปล่าแต่ทว่าคำพูดของหนุมานก็ไม่สามารถล้มล้างความหลงไหลใคร่มองของเหล่ากองทัพวานอนได้เลยจังหวะนี้เองล่ะครับอินทรชิตในร่างพระอินทร์ก็แผลงสอนพรหมมาศลงมาจากท้องฟ้าซึ่งสอนเทพเพียง1 ดอกนี้เองล่ะครับมันได้แตกกระจายเป็นสอนอีกมากมายนับไม่ถ้วนพุ่งลงมาสังหารพลักษ์สุครีพองคตเหล่าทหาร18มงกุฎและกองทัพวานอนทั้งหมดจนสิ้นเหลือรอดก็แต่เพียงหนุมานคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่มีสติมากพอที่จะหลบหลีกการโจมตีได้พญาวานอนหนุมานโกรธมากเพราะเขาเข้าใจผิดคิดว่าพระอินทร์เนี่ยทรยศไปเข้ากับฝ่ายยักษ์แล้วหนุมานจึงหยิบเอาตรีเพชรออกมาถีบตัวทะยานขึ้นไปต่อสู้กับพระอินทร์ตัวปลอมบนหลังช้างเอราวัณใช้เท้าปีนป่ายเหยียบงาช้างก่อนจะใช้มือซ้ายหักคอช้างเอราวัณจนตายทำให้อินทรชิตตกจากหลังช้างแล้วเหาะมาใช้คันธนูฟาดใส่หนุมานอย่างแรงจนร่างของหนุมานและช้างเอราวัณกระเด็นร่วงลงมานอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเมื่อพระอินทร์ตัวปลอมเห็นว่าศัตรูทั้งหมดสิ้นฤทธิ์แล้วเขาก็กลับคืนร่างเดิมแล้วสั่งเลิกทัพกลับเข้ากรุงโลงกาไปฉลองชัยชนะทางด้านพระรามที่นั่งรอน้องชายและก็เหล่าทหารอยู่ในค่ายเมื่อเห็นว่าค่ำมืดป่านนี้แล้วน้องชายยังไม่พาไพร่พลกลับค่ายพระรามจึงชักชวนชมพูพานกับทหารที่เหลือออกไปตามที่สนามรบจนได้มาพบกับภาพสลดใจเหล่าทหารวานอนต่างถูกสอนปักอกนอนตายกันอยู่เต็มพื้นแม้แต่หนุมานเองก็ยังพลาดท่านอนตายอยู่บนหัวช้างเอราวัณและทันทีที่พระรามได้เห็นร่างพลักษ์เขาก็รีบเข้าไปกอดร่างน้องร้องไห้คร่ำครวญออกมาอย่างหนักก่อนจะหมดแรงและสลบสลายอยู่ข้างๆน้องชายทำเอาชมพูพานกับทหารวานอนที่เหลือเนี่ยเข้าใจผิดนะครับคิดว่าพระรามร้องไห้จนขาดใจตายไปอีกคนพวกวานอนที่เหลือจึงพากันร้องไห้ระงมแล้วก็พากันหมดแรงสลบสลายตามเจ้านายไปในที่สุดสารันตทูตยักษ์สอดแนมที่คอยเฝ้าดูอยู่เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รีบนำเอาเรื่องกลับไปรายงานทศกัณฐ์และอินทรชิตทำเอา2 พ่อลูกเนี่ยดีใจมากเลยนะครับเมื่อได้ยินว่าพลักษ์กับพระรามตายแล้วเพราะถ้าหากนางสีดารู้เรื่องนี้เข้านางคงจะเสียใจมากและจะได้เลิกยึดติดกับรักเก่าแล้วหันกลับมาสนใจทศกัณฐ์สักทีเมื่อคิดได้ดังนั้นทศกัณฐ์จึงรีบสั่งให้เสนายักษ์มโหธรนำบุษบกแก้ววิเศษออกไปให้นางสีดาพร้อมกับมอบหมายให้นางตรีชดาผู้ควบคุมให้พานางสีดาขี่บุษบกวิเศษไปดูศพของสามีและน้องชายด้วยตาของตนเอง
ไม่นานครับนางสีดาก็ขี่บุษบกแก้ววิเศษมาถึงสนามรบและนางเนี่ยก็ได้เห็นพระรามพระลักษมณ์และก็เหล่าทหารวานอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นนางสีดาก็เชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับว่าพระรามและก็พระลักษมณ์นั้นตายแล้วจริงๆเธอรีบวิ่งไปกอดร่างสามีพร้อมกับร่ำให้คร่ำครวญออกมาราวกับหญิงบ้าก่อนจะหมดแรงแล้วสลบตามไปด้วยอีกคนนางตรีชดาซึ่งเป็นภรรยาของพี่เพกและก็มีสติปัญญามากพอไม่แพ้กับสามีเลยจึงรีบเข้ามานวดคลึงนางสีดาจนนางฟื้นแล้วก็ปลอบใจนางบอกกับนางสีดาว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นเพราะนี่อาจจะเป็นกลลวงก็ได้พร้อมกับเสนอให้นางสีดาทำการเสี่ยงทายด้วยบุษบกวิเศษที่นั่งมาเพราะว่าบุษบกแก้ววิเศษนี้มีอาถรรพ์อยู่ว่าถ้าหากสตรีใดที่เป็นม่ายขึ้นนั่งบุษบกนี้มันจะเสื่อมฤทธิ์ไม่ยอมลอยขึ้นนางสีดาได้ฟังแบบนั้นก็รีบปาดน้ำตาครับแล้วตั้งสัตยาธิษฐานขึ้นมาว่าถ้าหากพระรามยังมีชีวิตอยู่ขอให้บุษบกนี้จงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแต่ถ้าหากพระรามตายแล้วจริงๆก็ขอให้บุษบกแก้ววิเศษนี้หยุดนิ่งอยู่กับที่เมื่ออธิษฐานจบนางสีดาก็ชวนนางตรีชดาขึ้นบุษบกไปด้วยกันทันใดนั้นแหละครับบุษบกแก้ววิเศษก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและก็วนเวียนอยู่ถึง3 รอบก่อนจะพานางทั้งสองเหาะกลับไปยังสวนขวัญเป็นเครื่องยืนยันว่าสามีของนางสีดานั้นยังไม่สิ้นใจตายซึ่งหลังจากที่นางสีดากลับไปแล้วเนี่ยแหละครับพี่เพกที่นำกองทหารวานอน2 สมุทรไปหาอาหารก็ได้เดินทางกลับมาถึงค่ายพอดีและพอมาถึงเนี่ยนะครับพี่เพกก็พบว่าวันนี้ค่ายทหารวานอนมันเงียบสงัดแปลกๆและพอได้ฟังข่าวจากทหารเวรยามว่าพระรามนั้นออกไปตามพระลักษมณ์ที่สนามรบแล้วยังไม่กลับมาพี่เพกก็ตกใจมากรีบพากองทหารมุ่งหน้าไปยังสนามรบทันทีและพอมาถึงที่สนามรบพี่เพกก็ต้องถึงกับร้องไห้กับภาพที่เห็นก่อนจะพยายามตั้งสติหันไปมองที่หนุมานบุตรแห่งพระพายเพราะว่าหนุมานนั้นมีฤทธิ์มากและไม่มีวันตายอย่างแท้จริงและหนุมานก็ไม่ได้โดนสอนพรหมมาศเหมือนกับคนอื่นๆพี่เพกจึงบริกรรมคาถาเป่าลมเข้าปากหนุมานทันใดนั้นล่ะครับหนุมานก็ฟื้นคืนสติกลับมาได้หนุมานเนี่ยนะครับตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตื่นตกใจและก็โกรธแค้นพยายามต่อว่าพระอินทร์ที่เข้ามาทำร้ายพระรามพี่เพกจึงได้อธิบายความจริงว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงอุบายของฝ่ายยักษ์เท่านั้นอย่าได้โกรธแค้นพระอินทร์ไปเลยหนุมานก็เลยคลายความโกรธแค้นต่อพระอินทร์ลงไปแล้วก็หันไปโกรธอินทรชิตแทนแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังทำอะไรไม่ได้ทำได้แต่กอดคอกันร้องไห้อยู่กับพี่เพกเมื่อต้องเห็นพระรามพระลักษมณ์และก็พวกพ้องนอนตายกันอยู่เต็มพื้นเสียงร้องไห้ของทั้งสองเนี่ยดังมากเลยนะครับจนมันไปปลุกพระรามชมพูพานและก็วานอนที่แค่สลบไปให้ฟื้นคืนสติกลับมาเมื่อพระรามฟื้นขึ้นมาแล้วหนุมานก็เลยเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสนามรบพี่เพกที่รู้ว่ามันมีวิธีแก้ฤทธิ์ของสอนพรหมมาศอยู่ก็พยายามปลอบใจทุกคนพยายามดึงสติทุกคนให้กลับมาแล้วบอกกับชมพูพานว่าชมพูพานเนี่ยน่าจะรู้จักวิธีแก้สอนของอินทรชิตเมื่อชมพูพานที่หยุดร้องไห้และก็มีสติกลับมาแล้วเขาก็เริ่มจดจำเรื่องราวเมื่อครั้งที่เขาเคยทำงานรับใช้พระอิศวรได้ซึ่งชมพูพานเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการสำรวจยาทิพย์ทั่วทั้ง4 ทวีปให้กับมหาเทพและยาที่ใช้แก้ฤทธิ์ของสอนพรหมมาศนั้นเขาก็จำได้ว่ามันอยู่ที่เขาอาวุธเป็นเขาที่มีจักรกฎขนาดใหญ่ของพระอิศวรหมุนป้องกันอยู่ตลอดเวลาแต่จักรกฎนี้มันมีคำสาปอยู่นะครับว่ามันจะหยุดก็ต่อเมื่อพระลักษมณ์ต้องสอนของยักษ์และหนุมานถูกส่งมาเพื่อนำยาไปช่วยเหลือเท่านั้นหนุมานได้ยินแบบนั้นก็ไม่รีรอรีบเนรมิตกายให้ใหญ่โตมหึมาแล้วเหาะไปยังเขาอาวุธอย่างรวดเร็วทันทีที่เขาอาวุธรับรู้การมาถึงของพญาวานอนเผือกหนุมานจักรกฎอันทรงพลังที่หมุนอยู่ตลอดเวลาก็หยุดลงตามคำของชมพูพานเหล่าเทวดาผู้รักษาสัพพยาเนี่ยนะครับก็ออกมาต้อนรับและบอกแก่หนุมานว่าการจะนำยาออกไปจากเขาลูกนี้ไม่สามารถจะเด็ดไปได้ที่จะทำได้ก็คือหนุมานจะต้องยกภูเขาทั้งลูกไปเท่านั้นซึ่งหนุมานเนี่ยก็ไม่ได้หวั่นครับใช้พละกำลังทั้งหมดของตนที่มีช้อนยกเอาภูเขาอาวุธทั้งลูกขึ้นมาบนบ่าแล้วแบกมันกลับไปจนถึงสนามรบ
แต่พอมาถึงสนามรบแล้วเนี่ยนะครับหนุมานก็วางเขาลงแผ่นดินไม่ได้เพราะเหล่าเทวดานั้นให้เหตุผลว่าแผ่นดินของกรุงลงกานั้นไม่บริสุทธิ์ไม่สามารถจะนำภูเขาวิเศษนี้ลงไปตั้งไว้ได้พวกเขาจึงแนะนำให้หนุมานแบกเอาภูเขานี้ไปลอยอยู่ทางทิศเหนือของสมรภูมิแล้วปล่อยให้ลมพัดนำกลิ่นเกสรของสัพพยาลอยมาต้องกายของพลักษ์และเหล่าทหารก็พอหนุมานเนี่ยก็ทำตามคำแนะนำรีบเหาะไปอยู่ทางทิศเหนือปล่อยให้ลมพัดเอากลิ่นทิพย์ของยาลอยคละคลุ้งไปทั่วสนามรบไม่นานครับฤทธิเดชของสอนพรหมมาศก็สลายไปแล้วทุกคนก็ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้วหนุมานจึงรีบนำเอาเขาอาวุธกลับไปคืนที่เดิมแล้วก็ย้อนกลับมายังสนามรบเพื่อพบปะกับพารักษ์สุครีพองคตทหาร18มงกุฎและเหล่ากองทัพวานอนด้วยความตื่นเต้นดีใจทุกคนเนี่ยต่างก็โห่ร้องดีใจออกมากันยกใหญ่เลยนะครับก่อนจะพากันเคลื่อนทัพกลับเข้าค่ายไปด้วยความยินดีแน่นอนครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของทหารยักษ์ที่สอดแนมอยู่พวกมันจึงรีบนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานให้แก่ทศกัณฐ์และอินทรชิตให้ได้ทราบสองพ่อลูกเนี่ยทั้งตกใจแล้วก็แค้นใจมากแต่อินทรชิตเนี่ยไม่ยอมครับเขาคิดแผนการใหม่ขึ้นทันทีว่าเขาจะต้องไปทำพิธีกุมพนิยาอยู่ที่เขาจักรวาลเป็นเวลา7 วันเพื่อชุบตัวของเขาให้เป็นกายสิทธิ์ไม่มีวันตายได้อีกแต่ก่อนจะไปนั้นอินทรชิตจะต้องหาวิธีถ่วงเวลาพระรามเอาไว้ให้ได้และก็จะต้องไม่พลาดอีกเด็ดขาดโดยครั้งนี้นะครับอินทรชิตเลือกที่จะใช้วิธีทำลายขวัญกำลังใจของพระรามด้วยการสังหารนางสีดาตัวปลอมต่อหน้าเขาอินทรชิตจัดการสั่งให้ยักษ์สุขาจารย์ผู้โชคร้ายผู้ที่จะต้องมาตายในร่างของนางสีดาเพราะว่ายักษ์สุขาจารย์นั้นนะครับเคยหนีทัพเมื่อครั้งที่กุมภกันออกศึกครั้งสุดท้ายและอีกไม่นานสุขาจารย์ก็จะถูกประหารทั้งโคตรอยู่แล้วอินทรชิตจึงยื่นข้อเสนอกับสุขาจารย์ว่าจะไม่ทำร้ายครอบครัวของเขาและก็จะดูแลให้เป็นอย่างดีหากสุขาจารย์ยอมแปลงกายเป็นนางสีดาและยอมตายเพื่อแผนการนี้สุขาจารย์เนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับจำเป็นต้องยอมตกลงทำตามคำสั่งเพื่อครอบครัวแต่สุขาจารย์นั้นก็ยังไม่เคยเห็นนางสีดามาก่อนเลยเขาจึงเดินทางไปยังสวนขวัญแปลงกายเป็นนางกำนันร้อยพวงมาลัยเพื่อเข้าไปสังเกตและก็จดจำรูปพรรณสันฐานของนางสีดาจนเมื่อจดจำรายละเอียดทั้งหมดได้แล้วยักษ์สุขาจารย์ก็แปลงกายเป็นนางสีดาได้อย่างแนบเนียนเก็บได้ทุกรายละเอียดอินทรชิตจึงรีบจับเอานางสีดาตัวปลอมมามัดไว้แล้วเคลื่อนทัพไปยังสนามรบทันทีฝ่ายพระรามที่ได้ยินเสียงกองทัพยักษ์เคลื่อนมาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีนะครับว่านี่คือลูกชายของทศกัณฐ์ยกทัพมาเองแน่นอนพระรามจึงขอให้พลักษ์นำกองทัพวานอนออกไปต่อสู้อีกครั้งเพื่อแก้มือจนเมื่อกองทัพของทั้งสองฝ่ายมาประจันหน้ากันแล้วอินทรชิตก็เริ่มดำเนินการตามแผนอันโหดเหี้ยมนำเอานางสีดาตัวปลอมออกมาที่หน้ารถศึกแล้วเจรจากับพลักษ์ว่าบัดนี้ตนได้นำนางสีดามาส่งคืนแล้วรีบมารับตัวนางไปคืนให้แก่พี่ชายของแกได้เลยพลักษ์ที่ได้เห็นพี่สาวเนี่ยก็ดีใจมากรีบตอบกลับอินทรชิตไปว่าให้ไปบอกทศกัณฐ์ว่าให้เขาเป็นผู้นำตัวนางสีดาไปส่งคืนต่อหน้าพระรามอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมได้เลยทุกอย่างก็จะได้จบอินทรชิตที่เห็นอีกฝ่ายหนึ่งได้ใจก็เปลี่ยนสีครับรีบเยาะเย้ยกลับไปว่าตนเนี่ยแค่ล้อเล่นใครมันจะไปคืนให้ง่ายๆในเมื่อไม่มารับเองข้าจะขอสังหารนางเสียเลยแล้วกันเมื่อพูดจบอินทรชิตก็จิกผมของนางสีดาตัวปลอมง้างพระขันหมายจะสังหารในทันทียักษ์สุขาจารย์ในร่างของนางสีดาเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญออกมาอย่างน่าเวทนาเลยนะครับรีบกล่าวตัดพ้อและก็ฝากคำอำลาถึงพระรามเป็นครั้งสุดท้ายตามหน้าที่ของตนด้วยการแสดงที่สมจริงนี้เองล่ะครับพลักษ์กับเหล่าวานอนจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่านางสีดากำลังจะตายจริงๆแม้พลักษ์และเหล่าทหารเอกที่อยากจะเข้าไปช่วยแต่มันก็ไม่ทันอินทรชิตจัดการลงดาบที่คอของเฉลยแล้วปล่อยให้ร่างของนางร่วงลงจากราชรถต่อหน้าต่อตาพลักษ์จากนั้นก็ประกาศชัยชนะพร้อมกับข่มขู่ว่าตนเนี่ยจะยกทัพไปตีเอากรุงอโยธยาต่อไปเมื่อพูดจบอินทรชิตก็พากองทัพยักษ์เหาะข้ามมหาสมุทรหายลับไปในทันทีพลักษ์ที่ไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นกลอุบายเมื่อเห็นภาพพี่สะใภ้ถูกประหารต่อหน้าก็โศกเศร้าจนแทบจะสิ้นสติ
รีบสั่งเลิกทัพกลับไปยังพระพลาที่ค่ายทหารเพื่อรายงานเรื่องราวทั้งหมดให้กับพี่ชายได้ฟังทั้งน้ำตาและพอเมื่อพระรามได้ฟังพระรามก็หัวใจสลายในทันทีแต่ก็ไม่อยากจะเชื่อคำที่น้องพูดนะครับเพราะจากการที่ได้รบกันกับพวกยักษ์มาหลายต่อหลายครั้งพระรามจึงคิดว่าครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นกลอุบายของพวกยักษ์อีกเช่นเคยดังนั้นพระรามจึงขอให้พี่เพกช่วยตรวจดูให้หน่อยว่านางสีดานั้นตายจริงหรือไม่เมื่อพี่เพกจับยามหาดวงชะตาดูแล้วก็ได้รู้ว่าศพของนางสีดานั้นไม่ใช่ตัวจริงเป็นเพียงยักษ์สุขาจารย์ที่แปลงกายมาส่วนนางสีดาตัวจริงนั้นยังคงปลอดภัยดีพระรามกับพระลักษณ์เนี่ยก็โล่งใจมากแต่เพื่อความแน่ใจสุครีพหนุมานและก็องคตจึงรีบกลับไปยังสนามรบเพื่อตรวจดูศพของนางสีดาแปลงอีกรอบปรากฏว่านี่มันไม่ใช่ศพของนางสีดาจริงๆพวกเขาจึงรีบกลับไปรายงานพระรามและก็ให้พี่เพกตรวจดูอีกครั้งว่าอินทรชิตได้ยกทัพไปกรุงอโยธยาจริงๆตามที่เขาได้ขู่เอาไว้ไหมและเมื่อพี่เพกตรวจดูก็ได้รู้ว่ามันไม่จริงทั้งหมดนี้เป็นเพียงกลอุบายเพราะตอนนี้หลานชายของเขาได้หนีไปทำพิธีกุมพนิยาอยู่บนเขาจักรวาลหากทำพิธีสำเร็จอินทรชิตจะไม่มีวันตายและไพรพลยักษ์ก็จะพากันแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากด้วยแต่ทว่ารอบนี้นะครับพี่เพกเองก็ไม่รู้ว่าจะทำลายพิธีได้ยังไงรู้แต่เพียงว่าอินทรชิตนั้นมีชะตาจะต้องถูกสอนของพระลักษณ์สังหารเท่านั้นด้วยเหตุนี้เองล่ะครับพระรามจึงให้น้องชายยืมสอนทั้ง3ของตนเองไปใช้แล้วก็ให้น้องพาพี่เพกยกทัพไปยังเขาจักรวาลเพื่อสังหารอินทรชิตตามชะตาฟ้าลิขิตกองทัพวานอนที่นำโดยพระลักษณ์จึงมุ่งหน้าไปสู่เขาจักรวาลอย่างรวดเร็วเมื่อไปถึงขอบเขาจักรวาลแล้วพระลักษณ์ก็ไม่รีรอเล็งสอนพรหมมาศไปยังโรงพิธีแล้วปล่อยสอนให้พุ่งเข้าไปทำลายโรงพิธีจนพังพินาศยับเยินเหล่าทหารยักษ์ที่เฝ้าอยู่ชั้นในต่างก็ถูกอานุภาพของสอนสังหารจนตายเกลื่อนเมื่อโรงพิธีแตกแล้วหนุมานองคตเหล่าทหารเอก18มงกุฎและกองทัพวานอนก็พากันสำแดงฤทธิ์เข้าไปโจมตีทัพยักษ์จนราบคาบทำเอาพวกยักษ์ล้มตายจนแทบจะหมดกองทัพอินทรชิตโกรธมากเลยนะครับรีบเข้าไปต่อสู้ดวลสอนกับพระลักษณ์อย่างดุเดือดเริ่มต้นด้วยการยิงสอนวิษณุปานำให้มันพุ่งออกไปเป็นสอนเพลิงเผาทำลายกองทัพวานอนให้สิ้นแต่พระลักษณ์นะครับก็ได้แก้ทางด้วยการยิงสอนอัคคณิวาสให้กลายเป็นลมฝนหักล้างสอนวิษณุปานำจนสลายไปกับสายลมอินทรชิตจึงจัดการแผลงสอนนาคบาทให้กลายเป็นนาคนับร้อยออกมาต่อสู้แต่ทว่านาคเหล่านั้นก็ถูกสอนพรายวาดที่พระลักษณ์ยิงออกมาเป็นครุฑมากมายเข้าไปจัดการจนสิ้นซากสุดท้ายอินทรชิตจึงแผลงสอนพรหมมาศสอนที่มีพลังทำลายล้างขั้นสูงสุดออกมาพระลักษณ์ก็เลยยิงสอนพรหมมาศเช่นเดียวกันให้มันพุ่งออกไปเป็นพายุลมกรดพัดทำลายอาวุธของอินทรชิตจนกลายเป็นฝุ่นผงและไม่เพียงเท่านั้นนะครับอานุภาพของสอนยังไปกวาดล้างกองทัพยักษ์ที่เหลือทั้งหมดจนตายเกลี้ยงทำให้ในท้ายที่สุดก็เหลือแค่อินทรชิตเพียงผู้เดียวเท่านั้นอินทรชิตที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสมากไพรพลและสอนมหาเทพก็สลายหายไปหมดแล้วตอนนี้แหละครับอินทรชิตก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาไม่สามารถจะสู้ต่อได้แล้วและคิดว่าคงถึงคราวตายของตัวเองแล้วแน่ตอนนั้นแหละครับอินทรชิตจึงตัดสินใจว่าจะหนีกลับกรุงลงกาเพื่อไปร่ำลาพ่อแม่และก็ลูกเมียเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่อยย้อนกลับมาต่อสู้ให้สมศักดิ์ศรีอินทรชิตคว้าเอาจักรเมฆสูรออกมาคว้างมันขึ้นไปบนฟ้าบดบังแสงอาทิตย์จนมืดมิดไปทั่วทุกทิศก่อนจะอาศัยความมืดนั้นหอบหนีกลับกรุงลงกาไปอย่างรวดเร็วพี่เพกที่รู้ดีว่าหลานชายของเขาจะไม่มีวันหนีไปเฉยๆแน่เขาจะต้องกลับมาสู้เป็นครั้งสุดท้ายอีกแน่นอนพี่เพกจึงขอให้พระลักษณ์ตั้งมั่นรออยู่ที่ขอบเขาจักรวาลต่อไปชั่วคราวเพื่อรอปลิดชีพอินทรชิตต่อไปในเร็ววันนี้ครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของรามเกียรติ์ตอนที่18เรื่องราวการปรากฏตัวของกองทัพพระอินทร์ปลอมกับแผนลวงสุดโหดของอินทรชิตที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง
กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย